วันนี้มาทำตำแซ่บๆกันค่ะตำกุ้งสดค่ะอร่อยยั่วน้ำลายสุดๆเลยค่ะฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำกินฟินพุงด้วยนะคะกุ้งที่เราทำความสะอาดไปแล้วนะคะล้างด้วยโซดาอีกรอบนึงค่ะเพื่อความกรอบเด้งค่ะคงความสดไว้นะคะกุ้งเราจะได้มีความกรอบค่ะวันนี้เราจะใส่แซลมอนเพิ่มไปนิดหน่อยด้วยค่ะเริ่มการตำเลยนะคะใช้กระเทียม4กลีบพอค่ะตำด้วยพริกแห้ง1ทัพพีแล้วก็พริกสดค่ะวันนี้เราจะตำออกเผ็ดนะคะเผ็ดแซ่บๆเลยโขกหยาบๆพอค่ะตำด้วยผงนัวนิดหน่อยค่ะหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะตามชอบเลยแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะตรงนี้ใส่ปริมาณตามชอบเลยนะคะมะเขือเทศค่ะใช้ทั้งมะเขือเทศลูกเล็กและลูกใหญ่ค่ะน้ำเยอะดีตอนนี้ก็โขลกมะเขือเทศให้น้ำมะเขือเทศออกมาค่ะน้ำมะเขือเทศทำให้ส้มตำเราอร่อยหวานขึ้นค่ะใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะน้ำปลาร้าค่ะใส่ไป1ทัพพีครึ่งวันนี้เราใช้น้ำปลาร้าของหม่ำค่ะรสชาติดีค่ะใส่แครอทสับนิดหน่อยค่ะต่อไปก็ใส่มะนาวเลยค่ะบีบกันสดๆเลยเดี๋ยวโขลกพอให้น้ำส้มตำเข้ากันดีค่ะมาชิมรสเลยค่ะอร่อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาใส่กุ้งสดกันเลยค่ะใส่ลงไปเลยกรอบๆเด้งๆตามด้วยปลาแซลมอนค่ะขั้นตอนนี้เราก็ใช้ช้อนคนเบาๆนะคะเราจะไม่โขลกแล้วค่ะเดี๋ยวกุ้งกับปลาแซลมอนจะเละหมดค่ะใส่ผักชีสักหน่อยค่ะเพื่อความหอมตามด้วยสตอค่ะน่ากินมากๆอะค่ะน่ากินสุดๆอันนี้จะโรยมะนาวฝานบางๆลงไปค่ะเพิ่มความหอมของกลิ่นมะนาวในตำกุ้งสดค่ะเสร็จแล้วแซ่บมากค่ะไปลองทำดูนะคะอร่อยสุดๆค่ะแซ่บๆค่ะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องทำกินฟินพุงด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ